นายพลก๋วยเตี๋ยวเรือยกซดสาขามายังพรนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวเป็นเนื้อเปื่อยและเนื้อสดแล้วก็บรรยากาศหน้าร้านให้คุณลูกค้าเนี่ยได้รับชมกันที่เห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือเป็นเนื้อเปื่อยนะนี่แบบนี้ก็เป็นเนื้อสดครับราคาเนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่20 บาทจนถึง60 บาทนะมีชิมมีอิ่มมีจุกมีแน่นนะแล้วก็มีขนาดใหญ่เนี่ยคือขนาดอ้วกเลยนะครับร้านจะอยู่ติดถนนใหญ่อยู่ใกล้กับมายังพรซอย21นะครับอยู่ตรงข้ามกับสมัยหมูกระทะนะครับผ่านไปผ่านมาเนี่ยแวะมาอุดหนุนกันได้เลยร้านจะเปิดให้บริการตั้งแต่8 โมงเช้าจนถึงบ่าย3 โมงครึ่งมีบริการ Delivery เป็นร้านติดดาวนะครับของ Grab Food จัดส่งฟรีในระยะ3 กิโลเมตรแรกแล้วพบกันนะครับ